ตอนนี้เรื่องของมาคุยเรื่องทักษิณบ้างเมื่อกี้ไม่ได้คุยเรื่องทักษิณ เรื่องของคนที่โควิดเมื่อกี้ไม่ได้คุยเรื่องทักษิณนะจะคุยเรื่องทักษิณนะจากความเห็นของพี่เทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์ข้อความผ่าน Facebook เมื่ออัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องทักษิณชินวัตรในข้อหากระทำความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา112โดยไม่เลื่อนการมีคำสั่งออกไปตามคำร้องขอของทนายความที่อ้างว่าทักษิณติดโควิดเป็นการสื่อให้เห็นว่าดีลลับทางการเมืองมีปัญหาดีลกันไม่ลงตัวระหว่างทักษิณกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมนับจากนี้ไปทักษิณตกเป็นผู้ต้องหาแล้วในคดีมาตรา112การที่สำนักงานอัยการสูงสุดนัดทักษิณในวันที่18มิถุนายนเพื่อนำตัวไปฟ้องส่งต่อศาลนั้นถือว่าทักษิณกระทำความผิดคดีใหม่อันนี้คุณเทพไทยบอกคดีใหม่ผิดเงื่อนไขการพักโทษของกรมราชทัณฑ์และกรมคุมประพฤติในทางปฏิบัตินักโทษคนใดที่อยู่ระหว่างการพักโทษเมื่อไปก่อความผิดซ้ำหรือกระทำความผิดใหม่จะต้องนำตัวเข้าสู่เรือนจำทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้นกรณีของทักษิณซึ่งเป็นนักโทษที่อยู่ในระหว่างการพักโทษและได้มีความผิดใหม่เป็นการกระทำผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา112และตกเป็นผู้ต้องหาแล้วกรมคุมประพฤติจะต้องส่งตัวกลับให้กรมราชทัณฑ์เพื่อนำทักษิณซึ่งเป็นนักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษแต่มีความผิดใหม่อีกกลับสู่เรือนจำตามแนวทางปฏิบัติของกรมราชทัณฑ์และกรมคุมประพฤติผมเนี่ยมีประสบการณ์ตรงนี้เห็นเพื่อนนักโทษหลายคนที่อยู่ระหว่างการพักโทษไปกระทำความผิดซ้ำเช่นไปเสพยาไปเมาแล้วขับไปทะเลาะวิวาทถูกถอนการพักโทษทันทีนำตัวสู่เรือนจำทันทีกรณีของนายทักษิณจะต้องจับตาดูว่ามีการอ้างสิทธิ์ความเป็นนักโทษเทวดาโดยไม่ต้องเข้าเรือนจำอีกหรือไม่นี่เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะคุณเทพไทยบอกว่าคุณทักษิณผิดเงื่อนไขต้องกลับเข้าคุกโทษข้อหาที่อัยการสูงสุดนะครับแถลงข่าวเมื่อวานนี้เป็นความผิดใหม่นะฮะเลยถามท่านผู้ชมนะฮะถามอีกแล้วถามท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมคิดว่าทักษิณที่โดนอัยการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ผิดมาตรา112กับร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นความผิดใหม่หรือเป็นความผิดเก่าถ้าถามทางฝ่ายทนายความซึ่งเราไม่ถามทางฝ่ายทนายความของคุณทักษิณเนี่ยคุณวิญญัติเนี่ยก็ต้องบอกมันเป็นคดีเก่ามันตั้งแต่ปี58มันจะเป็นคดีใหม่ได้ยังไงมันเป็นคดีเก่าที่เกิดขึ้นก่อนที่ทักษิณจะถูกพักโทษเนอะไหมฮะถ้าเกิดทักษิณถูกพักโทษระหว่างถูกพักโทษนี้ไปก่อคดีใหม่จริงๆโดยการกระทำโดยพฤติกรรมสมมติว่าเพิ่งไปออกรายการเกาหลีใต้ในช่วงระหว่างการพักโทษใช่ไหมฮะเพิ่งไปออกรายการเลยอันเนี้ยคดีใหม่นะแต่นี่เนี่ยเป็นคดีเก่าการกระทำความผิดนี้ถ้าเป็นความผิดนะฮะตอนนี้เรายังบอกไม่ได้ว่าผิดหรือถูกอยู่ที่ศาลถ้าเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นในระหว่างหลังจากที่ปล่อยออกมาจากชั้น14แล้วอันเนี้ยความผิดใหม่แต่นี่มันเกิดขึ้นก่อนแล้วมองแบบคุณวิญญัตินะใช่แต่ถ้าแบบคุณวิญญัติบอกเป็นคดีเก่าแต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็อัยการเขาเพิ่งฟ้องไงอันนี้มองแบบด้านคุณเทพไทยก็อัยการเขาเพิ่งฟ้องไงนับอัยการเป็นหลักใช่นับอัยการเป็นหลักถามท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมคิดว่าเป็นความผิดใหม่หรือความผิดเก่านะฮะใครตอบได้เดี๋ยวมาเอาอะไรอันนี้แจกเลยดีเมื่อกี้ปากเค็มกับคุณเชียงเราเหลืออะไรอีกบ้างนะครับเซเลเต้นเดี๋ยวมารับจากคุณธีระนะแต่ถ้าเกิดไปถามทางกรมราชทัณฑ์หรือว่าถามท่านรัฐมนตรียุติธรรมนะซึ่งไม่ต้องไปถามแล้วถ้าไปถามนะถ้าไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมว่าคุณทักษิณเนี่ยต้องกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำไหมหรือว่าต้องกลับเข้าไปอยู่ชั้น14ไหมนะเพราะมันเป็นความผิดใหม่นับจากอัยการแถลงใช่ไหมตอนนี้คนที่เห็นว่าเป็นความผิดใหม่ก็บอกว่าคุณทักษิณเนี่ย
ไม่ใช่ผู้ต้องหาเลยนะเป็นจำเลยแล้ว เป็นจำเลยแล้วนะ ใช่ อันนี้เป็นความผิดใหม่นี่ถามท่าน2คำถามนี่แหละฮะวันนี้ถาม2คำถาม ยากนิดนึงนะฮะแต่ผมว่าไม่เกินความสามารถของท่านที่ชมท็อปนิวนะต้องตอบได้ต้องตอบได้ ส่วนความเคลื่อนไหวของทักษิณนะฮะหลังจากที่อัยการมีคำสั่งฟ้องก็อย่างที่คุณบอกว่าไม่ต้องไปถามคุณทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมแต่ก็มีนักข่าวไปถามนะฮะถามคุณทวีในหลายประเด็นนะครับเป็นต้นว่าตอนนี้อยู่ระหว่างพักโทษไม่ไปรับฟังคำฟ้องที่อัยการสูงสุดนะฮะโรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจต้องส่งแพทย์เข้าไปดูอาการไหมที่ทักษิณอ้างว่าติดโควิดคุณทวีบอกว่ากระทรวงยุติธรรมจะเข้ามาดูแลหลังจากมีคำพิพากษาศาลตัดสินแล้วจะมีหมายขังออกมาถือว่าทักษิณยังเป็นผู้บริสุทธิ์ส่วนกระบวนการยุติธรรมของการพิพากษาเป็นของตำรวจในคดีที่ทักษิณถูกฟ้องเป็นคนละส่วนกันไม่มีผลต่อการพักโทษเห็นไหมฮะไม่มีผลต่อการพักโทษถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหลังมีคำพิพากษากระทรวงยุติธรรมจึงจะเข้าไปรับผิดชอบในส่วนนั้นนะฮะการทำงานของกระทรวงยังยึดหลักว่าตราบใดที่ศาลยังไม่พิพากษาถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์ถามต่อว่าที่ทักษิณเดินสายลงพื้นที่ไปต่างจังหวัดระหว่างพักโทษจนติดโควิดต้องไปกำชับเขาไหมเรื่องการเดินทางเนี่ยคุณทวีบอกว่าการพักโทษจะมีเงื่อนไขหากปฏิบัติหรือแย้งกรมคุมประพฤติก็จะแจ้งมาแต่เท่าที่ทราบทักษิณยังไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าไม่อยู่ในพื้นที่ตามที่กำหนดบ่อยเกินไปหรือไม่อาจจะไปน้อยกว่าคนอื่นด้วยซ้ำนี่มีคนไปมากกว่านี้เหรอเฮ้ยแสดงว่าคนที่ได้พักโทษเนี่ย ไปนู่นไปนี่เนี่ยมีคนไปมากกว่าทักษิณอีกเหรอฮะ โอ้โหนี่พี่ทวีก็เยอะไปนะผมว่าไม่ผิดหวังเลย ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเลยคำตอบคุณทวีโอ้โหต้องบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยไปโคราชไปหาพระพยอมไปหาอะไรนี่นะฮะทำหนังสือขออนุญาตไปทุกครั้งไหมเพราะต้องทำหนังสือขออนุญาตไปที่กรมราชทัณฑ์ทุกครั้งนะถูกไหมฮะต้องทำหรืออย่างที่ผมบอกอ่ะก็คือตีเช็คเปล่าไว้แล้วไงเซ็นให้ไว้แล้วเซ็นไว้เป็นปึกเลยอ่ะเซ็นไว้เป็นปึกวันนี้จะไปไหนวันนี้จะไปไหนที่น่าตลกนะท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้นะฮะที่ทนายความของคุณทักษิณไปขออัยการสูงสุดว่าไม่ขอมาเพราะว่าป่วยเป็นโควิดครับมีใบรับรองแพทย์ถูกต้องในใบรับรองแพทย์นะฮะยืนยันว่าเป็นโควิดจริงแพทย์นะระบุความเห็นว่าให้หยุดพักงานให้หยุดงานและสังเกตอาการเป็นเวลา7 วันนับตั้งแต่28พฤษภาคมเห็นไหมอัยการนัด29นะพอดีเลยตัวเจอ28ตัวเจอ28พฤษภาคมถึง3 มิถุนายนคำถามก็คือว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยทำงานอะไรแพทย์จึงบอกว่าคุณต้องหยุดพักงานคุณลุงอายุ74แล้วนะต้องหยุดพักงานงานอะไรถามท่านผู้ชมว่าทักษิณชินวัตรทุกวันนี้เนี่ยทำงานอะไรสังกัดอะไรใครตอบได้มั้งฮะหมอจึงบอกว่าคุณทักษิณคุณต้องหยุดพักงานนะ มีงานอะไรอ่ะ ในเมื่อเป็นนักโทษใช่ไหมฮะเป็นนักโทษและเป็นนักโทษเนี่ยมีอาการประวัติป่วยร้ายแรง4 อย่างตามที่หมอโรงพยาบาลตำรวจบอกไว้ตั้งแต่วันแรกเลยเป็นโรคหัวใจเป็นความดันมีปัญหาทางปอดแล้วก็มีความเสื่อมไปตามอายุใช่ไหม4 โรคร้ายแรงต้องอยู่ชั้น14นะฮะแล้วดันมาเป็นโควิดอีกน่ะเป็นก่อนวันไปหาอัยการนะใช่นะและท่านผู้ชมผมเดาไว้เลยนะผมขออนุญาตเดาไว้เลยนะว่าวันที่18มิถุนายนนี้นะฮะเผลอๆเนี่ยคุณทักษิณอาจจะเป็นลองโควิดด้วยนะ จะเป็นลองโควิดเพราะว่าสูงอายุแล้วก็มีประวัติการเป็นโรคร้ายแรง4 โรคฉะนั้นพอติดโควิดปุ๊บหนักเลยเป็นลองโควิด มันจะไม่หายเหมือนอย่างที่หมอให้เวลาไว้7 วันหมอให้เวลาไว้7 วัน
ใช่ไหมแล้วก็ทางอัยการสูงสุดให้เวลาไว้ครึ่งเดือนเนี่ย18 มิถุนายนแต่คนเป็นลองโควิดเนี่ยเป็นปีนะ เหรอฮะ ใช่ ก็จะมาไม่ได้เหรอ ผมเดาไว้ ผมเห็นบางคนเขาบอกวันที่ 29 ติดโควิด วันที่ 18 ติดเตียง จะเป็นอะไรอีกติดเตียง โอ้โห เอาละเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ